สวัสดีครับพบกับบอนไซสเตชันครับวันนี้อยู่ในสถานีเวิร์กช็อปสเตชันผมได้ต้นโพต้นนี้มานะครับตอนนี้ผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วจากเดิมนะครับที่ได้โครงสร้างต้นไม้มานะครับเป็นรูปทรงต่างๆนะครับแล้วผมนำมาเปลี่ยนแปลงพัฒนาเพื่อมาเพิ่มมูลค่าของต้นไม้เพิ่มมูลค่าของบอนไซขั้นตอนเป็นอย่างไรติดตามมาครับเราจะเปลี่ยนกระถางต้นโพต้นนี้นะครับแต่กระถางใบใหม่เนี่ยเขาจะตื้นกว่าใบเดิมนะครับก็เลยต้องปัดตุ้มให้บางลงที่ตัดออกเพราะเส้นนี้มันขวางนะครับพอตัดออกมาเนี่ยรากจะได้ดูเป็นเส้นใครเส้นมันนะครับดูชัดเจนขึ้นก็ออกเท่าที่เอาออกได้นะฮะแต่ที่อันไหนมันดูเก่าแก่มากเราก็เก็บเอาไว้อย่างเช่นตรงนี้นะฮะก็เก็บเอาไว้ดูเก่าแก่ดีนะครับอีกหน่อยเขาก็เชื่อมเป็นเนื้อเดียวกันไปโคนก็จะดูโตขึ้นพอเราตัดนะฮะก็จะเห็นช่องว่างเป็นรากของเส้นใครเส้นมันครับทำให้ตุ้มบางลงนะครับเพราะเดี๋ยวจะไปใส่กระถางที่บางกว่านี้กระถางที่เตรียมไว้นะครับเท่าที่มีก่อนใบกว้างกว่าเดิมเล็กน้อยนะครับแล้วก็ตุ้มที่ผมทำไว้ได้บางนะฮะได้บางเลยโพไซพวกนี้เปลี่ยนง่ายนะครับคือตัดแต่งตุ้มได้บางเก็บรากไว้บ้างเล็กน้อยก็อยู่ได้แล้วนะครับเป็นไม้ที่ทนในทุกสภาวะอากาศนะครับแล้วก็เติบโตได้เร็วนะครับพ่อเดินหน้านิดนึงหน้านิดเดียวหน้านิดเดียวเดินหน้าโชยๆนิดเดียวโอเคพ่อเดี๋ยวทำการปลูกก็ต้องปรับระดับรากนะครับกับพื้นกระถางขอบปากกระถางให้รับกันนะครับอันนี้จะดูด้านหลังต่ำไปนิดนึงนะครับถ้าเราโยกด้านหลังด้านหน้าก็จะต่ำลงนิดนึงนะครับก็จะใช้ได้ละหลังจากนั้นก็เติมดินนะครับแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มใช้ B1 ผสมช่วยนะครับอันนี้ก็จะมาคัดกิ่งอีกทีหนึ่งนะฮะซึ่งกิ่งบางกิ่งก็ยังเกินอยู่นะฮะเข้าลวดคัดกิ่งก็จะได้ฟอร์มไม้แล้วฟอร์มไม้ก็ดูสวยทั้ง2หน้านะครับหน้านู้นก็ดูได้ด้านนี้ก็ดูได้นะครับไม่ได้ไปเน้นตำแหน่งกิ่งอะไรมากมายนะฮะอันนี้มันเป็นไม้ที่ได้โครงสร้างมาแบบนี้นะครับการทำกิ่งนะครับก็ได้อยู่นะครับโคนกิ่งก็ใหญ่อยู่นะครับชุดนี้คนกิ่งใหญ่อยู่นะครับก็เดี๋ยวทำการเติมดินแล้วก็เข้าลวดคัดกิ่งใหม่อีกครั้งหนึ่งขั้นตอนต่อไปเป็นการคัดกิ่งแบบง่ายๆเลยนะครับเป็นพื้นฐานนะฮะของคนเล่นบอนไซจำเป็นต้องรู้ไว้นะครับเรื่องการที่เราได้ไม้มาแล้วมีกิ่งเยอะแบบนี้นะครับแล้วเรามาทำการคัดกิ่งนะครับอย่างแรกนะครับอันนี้มีกิ่งอยู่แล้วนะฮะไม้ใต้ท้องกิ่งนะครับผมจะไม่ใช้นะครับไม้ที่ขึ้นด้านใต้ท้องกิ่งนะครับอันนี้ขึ้นกิ่งซอกเดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆนะครับตรงนี้มันเป็นไม้ที่โค้งงอนะฮะไม้ที่โค้งงอกิ่งที่อยู่ด้านในเราไม่เอานะฮะเราจะใช้กิ่งที่อยู่ด้านนอกนะครับไม้ที่อยู่หลังกิ่งขึ้นมาจากจุดเดียวกันนะครับตรงนี้ขึ้นมาจุดเดียวกันมีหลายกิ่งไม่เอาครับอันนี้มีกิ่งอยู่แล้วเอาแค่กิ่งเดียวถ้าเราเก็บไว้หลายกิ่งนะครับอนาคตนานๆไปเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นสามง่ามเลยนะครับ
อันนี้ไม้ที่อยู่ใต้กิ่งซอกนะครับตรงนี้เป็นกิ่งตัว V นะครับอันนี้ถ้าเรามาทำเป็นรายละเอียดมันก็จะมาชนทางด้านนี้นะฮะเราไม่ใช้นะครับแล้วขึ้นใกล้เกินไปนะฮะเราใช้ไม้ที่อยู่โค้งด้านนอกนะครับไม้ที่อยู่คู่กัน2กิ่งแบบนี้เลือกแค่กิ่งเดียวกิ่งนี้เป็นกิ่งที่อยู่ด้านในนะครับอยู่ด้านในพอเราดัดออกมาเนี่ยมันจะไม่สวยนะครับถ้าดัดออกมากิ่งมันจะไม่สวยครับใช้กิ่งนี้จะสวยกว่าครับถึงแม้ว่ากิ่งนี้จะใหญ่กว่าก็ตามนะครับถึงเราเก็บเอาไว้ก็ดัดไปแล้วมันไม่สวยนะครับในอนาคตมันจะไม่สวยนะฮะออกไปใช้กิ่งนี้แทนพอกิ่งนี้ถูกตัดไปกิ่งนี้ก็จะใหญ่เร็วขึ้นนะครับกิ่งอันนี้อยู่ด้านใต้ไม้เรามีกิ่งคู่นี้แล้วนะครับกิ่งนี้เราไม่เอาอยู่แล้วกิ่งที่เราคัดเลือกใหม่ๆนะครับอันนี้กิ่งอยู่ด้านใต้ท้องกิ่งนะครับไม่เอาครับกิ่งที่เราเลือกนะครับใหม่ๆเนี่ยมันจะดูค่อนข้างที่จะห่างนะครับแต่เมื่อเราสร้างไม้ไปเลี้ยงกิ่งใหญ่ขึ้นกิ่งเขาจะโตขึ้นนะครับเราจะมีรายละเอียดมากขึ้นนะครับกิ่งพวกนี้เขาก็จะชนกันรายละเอียดก็จะเพียงพอนะครับอันนี้ด้านใต้ท้องกิ่งไม่เอานะครับผมไม่ใช้นะครับก็เราได้กิ่งนี้เดี๋ยวเราใช้เลื่อยตัดเก็บกิ่งนี้เราจะตัดทิ้งครับตัดทิ้งพอเราตัดทิ้งไปแล้วบริเวณนี้มันจะเป็นเหลี่ยมตรงๆนะครับก็เก็บหน่อยกิ่งก็จะดูเรียวขึ้นกิ่งพอเขาเรียวขึ้นนะครับอนาคตเขาก็จะแตกกิ่งตรงนี้ออกมานะพอแผลเดินนะฮะบริเวณที่เราตัดไปก็จะดูดีขึ้นนะครับเมื่อแผลเริ่มอมนะครับอันนี้ช่วงที่เราตัดไปใหม่ๆนี่นะฮะจะมียางนะครับโพไซไกพวกนี้จะมียางนะฮะเราต้องรอให้ยางนี้แห้งก่อนเราถึงจะใช้ยาทาแผลทานะครับกิ่งช่วงนี้ยืดไปหน่อยนะครับมันจะดูตรงๆนะครับผมก็จะเบรกเข้าไปคือเราสามารถเบรกตัดไปนะฮะดูตาใหม่ชุดใหม่เขาก็จะแตกขึ้นมานะครับแต่ถ้าต้องการให้มันชัวร์ๆเลยเราจะค่อยๆไล่นะฮะค่อยๆไล่พอเขาเริ่มแตกด้านในเราค่อยตัดไล่ไปเรื่อยๆแบบนี้จะตัดปัญหาเรื่องทิ้งกิ่งนะครับเพราะบางครั้งถ้าเราตัดออกไปหมดเลยตัดตรงนี้เลยนะครับตัดตรงนี้เลยในขณะที่บริเวณอื่นมีใบเนี่ยไม้ตรงนี้อาจจะทิ้งกิ่งนะครับแต่ว่าเอาให้มันแน่นอนนะครับผมก็จะค่อยๆไล่ตัดเข้าไปนะครับตรงนี้มีตานะครับมีตาใช้ตาตรงนี้จะสวยงามมากนะครับบางท่านก็อาจจะตัดเลยนะครับแล้วเขาก็จะแตกด้านในให้เราแต่ผมส่วนมากผมจะใช้วิธีการเก็บไว้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆให้เขาไล่แตกด้านในนะครับกิ่งอันนี้อยู่คู่กันนะฮะไม่เอามีแห้งไปแล้วด้วยครับเราก็ใช้กิ่งอันนี้เป็นรายละเอียดนะก็จะทำการค่อยๆไล่เก็บกิ่งไปด้วยวิธีการแบบนี้นะครับกิ่งนี้อยู่คู่กันนะครับเดี๋ยวใช้ชุดนี้เป็นชุดใหม่ถึงแม้เขาจะดูกิ่งเล็กนะครับแต่เมื่อกิ่งอื่นโดนตัดไปนะครับน้ำเลี้ยงก็จะมาเลี้ยงกิ่งที่เหลือนะครับก็จะทำให้กิ่งนี้ใหญ่ได้โพต้นนี้ผมทำการเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินใหม่แล้วนะครับแล้วก็จะหมดหนาวแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงเข้าฤดูร้อนนะครับเขาก็จะโตเร็วขึ้นนะเนื่องจากได้ดินใหม่ด้วยนะฮะแล้วก็ตัดแต่งรากชุดเดิมออกไปแล้วนะฮะรากชุดใหม่เขาจะแตกเร็วนะครับโพแตกรากไวอยู่แล้วนะครับโพไซไกนะครับ
อันนี้นะฮะกิ่งนี้เราไม่เอาเพราะว่ามันอยู่ชิดกันเกินไปนะครับพออนาคตถ้าเลี้ยงไปใหญ่ๆเนี่ยตรงนี้มันจะเป็น3ง่ามนะครับซึ่งไม่สวยและอนาคตมันจะทำให้กิ่งดูบวมนะฮะเราจำเป็นต้องมาสร้างรายละเอียดให้รายละเอียดมาอยู่ด้านนอกแทนนะครับรายละเอียดเราจะไม่สร้างมาจากจุดเดียวกันแตกมาหลายๆกิ่งนะครับกิ่งซอกนะครับไม่เอากิ่งอยู่ด้านในนะครับแผลพวกนี้เขาจะแห้งนะฮะต้องเก็บไปให้เห็นเนื้อสดตัวเนื้อสดที่ติดกับลำต้นนะครับต้องให้เห็นเนื้อสดนะครับแผลเขาถึงจะเดินไม่งั้นแผลเขาไม่เดินนะครับและอาจจะทิ้งกิ่งได้ก็ต้องค่อยๆไล่เก็บไปจนกว่าจะไปเจอเนื้อสดเนื้อที่เป็นเปลือกไม้นี่นะฮะนี่แตกไปถึงนี่เลยนะครับโพแผลเดินไวนะครับไม่ว่าแผลเขาจะค่อนข้างใหญ่นิดนึงก็ไม่น่าห่วงนะครับแผลเขาเดินไวนะครับนี่ผมจะตัดให้เห็นเนื้อเลยนะฮะสังเกตง่ายๆก็คือบริเวณที่เป็นเนื้อสดนะครับถ้าแบบนี้แผลจะเดินนะครับถ้าเราไม่ตัดเก็บแบบนี้แผลเขาจะแห้งอยู่อย่างนั้นนะครับเนื้อแผลก็ไม่เดินด้วยนะครับแล้วเราก็ใช้ยาทาแผลช่วยนะครับนะเดี๋ยวแผลเขาก็จะอมนะครับผมจะเข้าลวดประคองไว้ด้วยกิ่งนี้อีกกิ่งหนึ่งนะครับอันนี้แตกใกล้เกินไปนะครับถึงแม้ตอนนี้จะดูห่างก็จริงนะครับแต่เมื่อไม้แตกออกมานะครับกิ่งตรงนี้เขาจะโตขึ้นแล้วจะทำให้ตรงนี้เบียดเป็น3ง่ามอีกเช่นกันนะครับไม่มีช่องว่างนะฮะใหม่ๆก็อาจจะดูไม้ดูช่องว่างมากเกินไปนะครับแต่เมื่อมีรายละเอียดในอนาคตนะครับเขาจะแตกนะมีตาตรงนี้อนาคตเขาจะแตกแล้วเราก็จะได้รายละเอียดที่ดีขึ้นนะครับแผลที่บวมเก็บออกนะครับเดี๋ยวเนื้อเดินเขาจะดูเรียบร้อยขึ้นอันนี้มี2กิ่งให้เราเลือกนะครับมี2กิ่งให้เราเลือกจะเลือกกิ่งไหนนะครับตัวผมเองผมจะเลือกกิ่งนี้นะครับเลือกกิ่งนี้เพราะไม้เนี่ยจะได้ดูต้นเตี้ยลงนะครับแล้วก็กิ่งก็จะขึ้นมาแล้วก็มีรอยหักลงนะฮะผมใช้กิ่งนี้ถ้าเราสร้างก็ได้เหมือนกันถ้าไม่มีนะฮะก็ใช้กิ่งนี้แต่พอเราสร้างรายละเอียดจะเห็นว่า2กิ่งเนี้ยเดี๋ยวมันจะรายละเอียดมันจะมาชนกันนะครับเพราะมันกิ่งมันอยู่ระดับใกล้กันแต่พออันนี้ระดับมันอยู่คนละระดับกันนะครับรายละเอียดด้านนี้ก็แตกด้านบนรายละเอียดชุดนี้ก็แตกด้านล่างกิ่งก็จะไม่ชนกันรายละเอียดพุ่มก็จะไม่ชนกันนะครับไม้จะเต็มพุ่มมากขึ้นแต่ถ้าเป็นแบบนี้กิ่งมันจะค่อนข้างแบนนะครับแต่อันเนี้ยพอเราเลี้ยงชุดนี้ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วสร้างรายละเอียดไม้จะดูพุ่มใหญ่ขึ้นด้วยนี่เป็นการเลือกกิ่งนะครับซึ่งการเลือกกิ่งเนี่ยหรือการทำกิ่งเนี่ยแต่ละท่านเนี่ยจะใช้วิธีการที่คล้ายๆกันนะครับไม่เหมือนกันคล้ายๆกันอันนี้เช่นกันครับอันนี้เป็นสิ่งที่เห็นชัดมากนะครับเห็นชัดครับว่ากิ่งออกมาครับแล้วก็ใช้ตัวนี้เป็นปลายกิ่งอันนี้ก็จะเป็นกิ่งที่อยู่ด้านนอกนะครับนี่กิ่งที่อยู่ด้านในนะฮะก็จะเก็บไว้ก่อนนะครับอีกหน่อยคู่นี้สวยๆใหญ่ๆนะครับใหญ่เมื่อไหร่ผมจะตัดอันกลางทิ้งครับตัดคู่นี้ทิ้งได้เลยครับหรือเข้าลวดประคองกิ่งเลี้ยงคู่นี้ได้เลยนะครับกิ่งก็จะดูสวยกว่านะครับนะเพราะตรงนี้มันจะเป็น3ง่ามนะครับเดี๋ยวลองดูเป็น3แยกชัดเจนเลยนะครับตรงนี้แต่งมาจุดเดียวกันนะครับคู่กันครับถ้าเราตัดด้านนี้และอันนี้เป็นกิ่งย่อยอันนี้เป็นกิ่งเมนก็ใช้ได้เช่นกันนะครับแต่ว่าช่องว่างเนี่ยมันจะห่างไปนะครับคือถ้าไม่มีตรงนี้นะครับแต่พอเราตัดตรงนี้ออกนะครับเราจะได้คู่ในและกิ่งจะดูกระชับขึ้นด้วยนะครับกิ่งดูกระชับขึ้นอันนี้กิ่งจะดูยืดไปนิดนึงนะครับกิ่งดูยืดไปหน่อยนะฮะช่วงนี้
ตรงๆนะครับเดี๋ยวเราใช้คู่นี้เลยนะครับคู่นี้เลี้ยงไม่นานนะโพเลี้ยงไม่นานก็โตเดี๋ยวตัดทิ้งเลยใหม่ๆอาจจะดูน่าเสียดายนะครับแต่พอเลี้ยงไปนานๆกิ่งตรงนี้มันจะสวยขึ้นนะครับจะดูดีขึ้นนะฮะก็เลี้ยงคู่นี้เลยนะครับบริเวณนี้นะครับมันชิดโคนต้นเกินไปนะครับแล้วก็ถ้ามองดูเนี่ยมันจะทิ่มออกมาตรงๆซึ่งไม่มีความจำเป็นที่ต้องมีกิ่งนี้นะครับอนาคตกิ่งนี้มาเขามีพุ่มนะครับมันก็จะมาช่วยทางนี้ได้ครับอันนี้ไม่มีความจำเป็นต้องเก็บไว้นะฮะพอมองมาด้านนี้ไม้ก็จะเห็นลำต้นที่ชัดเจนขึ้นด้วยนะครับผมจะค่อยๆไล่กิ่งไปแบบนี้ทั้งต้นนะครับกิ่งนี้เป็นกิ่งที่ขวางลำต้นนะครับถ้าเวลาสร้างเนี่ยกิ่งที่พุ่งออกมาแล้วว่ากิ่งมาตั้งฉากด้วยกันเองนะฮะคือบริเวณนี้เขาจะตั้งฉากเลยหักตั้งฉากเลยครับแล้วก็กิ่งนี้ขวางลำต้นด้วยก็ไม่ใช้นะครับพอเราตัดออกเนี่ยเดี๋ยวจะเห็นลำต้นด้านหน้าที่ชัดเจนขึ้นนะครับจะเห็นลำต้นที่ชัดเจนขึ้นเห็นกิ่งนี้ชัดเจนขึ้นนะครับกิ่งก็พุ่งมาทิศทางนี้นะฮะเดิมที่เอาไว้เนี่ยคาดว่าเขาจะให้บริเวณด้านหน้านี้เต็มนะครับแต่เรามีกิ่งด้านนี้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวกิ่งนี้พอมีรายละเอียดอีกกิ่งนี้เต็มอยู่แล้วนะครับอันนี้ไม่น่าห่วงนะฮะเหมือนเดิมนะครับอันนี้เป็นกิ่งในง่ามนะครับกิ่งในง่ามเราไม่เอาอยู่แล้วนี่กิ่งที่อยู่ด้านใต้ท้องกิ่งไม่เอากิ่งนี้อยู่ด้านบนนะครับอยู่หลังกิ่งไม่ใช้กิ่งนี้เดี๋ยวแต่งแผลแล้วก็ใช้คู่นี้นะครับตัดเฉียงๆหน่อยนะกิ่งอันนี้อยู่นี่นะครับไม้ขึ้นมาแล้วมีท้องกิ่งพอดีนะตัดเฉียงกิ่งก็จะดูเล็กลงนะครับดูเร็วขึ้นแล้วก็ใช้ครีมเก็บแผลนิดหน่อยครับกิ่งบริเวณนี้แย่งกันเยอะเลยครับกิ่งแย่งกันเยอะเลยและกิ่งนี้ใหญ่ไปนะครับถ้าดูจากคนกิ่งนะครับกิ่งนี้จะใหญ่ไปไม่เอานะครับเลี้ยงแป๊บเดียวไม้ก็เต็มนะครับพวกนี้ใหม่ๆเนี่ยอาจจะดูโล่งๆไปนะครับแต่ว่าพอเราตัดไปเนี่ยไม้จะดูเป็นรูปเป็นทรงเห็นกิ่งที่ชัดเจนนะฮะจะเห็นว่ากิ่งนี้ใหญ่มากนะครับแต่พอผมตัดตรงนี้ออกกิ่งนี้ก็จะดูเรียวขึ้นนะครับกิ่งนี้คู่กันแต่จำเป็นต้องเอานะถ้าเอาออกไม้จะโล่งเลยนะครับจำเป็นต้องไว้นะครับด้านนี้นะฮะมีหลายกิ่งมากนะครับใช้กิ่งนี้นะครับแล้วก็ดัดออกใช้ได้เลยนอกนั้นเป็นกิ่งที่ไม่ต้องการแล้วนะครับถ้าเก็บไว้มากๆแบบนี้ทำให้บริเวณนั้นบวมด้วยนะครับ
แห้งไปแล้ว แต่งแผลเอาไว้นะครับไม่ต้องตัดหมดนะครับเพราะมันมีตาอยู่จะเห็นตานะครับพวกนี้ตัดออกไปได้นะครับแต่ว่าไม่ต้องตัดชิดลำต้นมากนะฮะบริเวณนี้ก็มีตาด้านบนยอดค่อนข้างที่จะมี2 ยอดชนกันเลยนะครับอันนี้เอายอดเดียวอันนี้จะเป็นยอดได้นะครับอันนี้จะเป็นกิ่งเกินมาหน่อยตัดออกเลยนะครับกิ่งยอดมันคู่กันยอมเลี้ยงกิ่งใหม่นะครับยอมหากิ่งใหม่อาจจะช้าหน่อยนะครับแต่ก็ไม้จะดูมีคุณภาพมากขึ้นนะครับมีตานะครับมีตานี้แต่ตานี้แตกทิ่มลงนะครับดัดขึ้นก็ไม่สวยแล้วนะครับก็ตัดเหลือตาไว้นะครับตัดอนาคตแตกแล้วเราดึงขึ้นมาตรงจะดีกว่านะครับอันนี้มียอดแข่งกัน2 ยอดนะครับอยู่ที่ว่าเราจะใช้ยอดไหนนะครับขอพิจารณาดูก่อนนะครับยอดนี้ได้ตรงนะครับยอดนี้ต้นตรงยอดแข่งกันนะครับอันนี้เป็นยอดที่อยู่อันเดิมอยู่กลางดีนะครับอยู่กลางขอใช้อันนี้แล้วกันใช้เก็บแผลนะครับแผลก็จะดูดีขึ้นยอดก็จะดูเรียวขึ้นนะครับตั้งยอดอันนี้ได้นะครับเลื่อยนะครับสามารถใช้แต่งแผลได้เช่นกันนะครับแต่งนิดๆได้เลยนะครับเขาก็จะคล้ายๆตะไบนะครับถ้าเราใช้เลื่อยแต่งนะครับก็ใช้มีดคมๆเก็บขอบแผลอีกทีหนึ่งแผลเขาก็จะเดินได้ดีนะครับจะได้เห็นโค้งมนนะครับแล้วก็แผลเขาจะเดินอมถ้าไม่เก็บแบบนี้แผลเขาจะไม่เดินนะครับแล้วก็ใช้มีดคมๆมาเก็บบริเวณนี้อีกทีหนึ่งนะฮะเมื่อไม้แตกสมบูรณ์นะครับได้ดินใหม่แล้วก็เข้าสู่ฤดูร้อนนะครับไม้เขาจะแตกดีนะครับเพราะฉะนั้นตาไม้พวกนี้ไม่ต้องห่วงแตกมาให้เลือกอีกแน่นอนนะครับใหม่ๆอาจจะดูโปร่งตาไปบ้างนะครับแต่ก็ไม่นานนะฮะพอไม้แตกใหม่เราใช้กิ่งใหม่มาสร้างบางครั้งเนี่ยกิ่งใหม่ที่แตกมาใหม่นะครับจะโตเร็วกว่ากิ่งเดิมที่มีอยู่ด้วยนะครับก็จะเห็นโครงสร้างของต้นไม้เห็นกิ่งที่ชัดเจนแล้วนะครับคราวนี้ผมก็จะเข้าลวด
คัดกิ่งเอาไว้นะครับแล้วก็พอกิ่งได้ใหญ่ก็มาตัดแต่งทำรายละเอียดนะฮะอันนี้ไม่นานนะครับผมเชื่อว่าไม่นานนะครับก็ไม้จะเป็นฟอร์มหนาแน่นมากขึ้นกว่านี้นะครับก็เข้าลวดประคองกิ่งไว้ก่อนได้เลยนะครับเหมือนเดิมนะครับเราจะไม่ทับตานะฮะจะต้องดูตาไม้นะฮะมีตาไม้นะครับตาไม้ก็จะอยู่ด้านนอกนะฮะแล้วก็หาดูตาไม้อีกด้านหนึ่งตาไม้นะสามารถบิดได้นะครับตาไม้อยู่ด้านนี้นะครับเราบิดตามลวดเนี่ยนะฮะกิ่งตาไม้ก็จะขยับไปนะครับแล้วก็เราทำให้อยู่คนละระดับกันนะครับชุดนี้ก็จะอยู่อีกด้านหนึ่งนะกิ่งเขาก็จะได้พุ่มนะครับเราจะเข้าลวดกิ่งนี้นะครับคราวนี้การเข้าลวดเนี่ยต้องมีที่ยึดก่อนนะฮะจะยึดจากโคนกิ่งหรืออะไรก็ได้นะครับก็ยึดตามนี้นะฮะยึดจากกิ่งที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะฮะม้วนไปรอบหนึ่งครับแล้วก็ใช้ลวดไขว้ค่อมมานะฮะนี่ตาไม้นะฮะอยู่ด้านนอกสามารถลวดเราหมุนมาทางนี้นะฮะแล้วก็สามารถบิดตาได้เล็กน้อยนะครับและกิ่งชูขึ้นนะครับแล้วค่อยมาดัดลงกิ่งอยู่คนละระดับกันกิ่งนี้จะต่ำนิดนึงกิ่งนี้สูงนะครับสูงไล่ไปนะและกิ่งทางด้านหน้าก็ค่อยมาต่ำลงนะครับไม้ก็จะได้พุ่มนะฮะการเข้าลวดนะครับก็เข้าลวดกิ่งเมนไว้นะฮะที่เราเลือกนะฮะกิ่งเมนกิ่งย่อยนะครับก็เลือกกิ่งไว้แล้วก็เข้าลวดประคองกิ่งนะฮะจากเดิมกิ่งที่มันชูนะฮะโพส่วนมากกิ่งถ้าเราไม่เข้าลวดไว้กิ่งเขาจะชูขึ้นนะครับก็เข้าลวดประคองกิ่งนะครับการทำกิ่งก็เหมือนทั่วๆไปนะฮะที่กิ่งด้านล่างก็จะค่อนข้างนอนหน่อยแล้วก็จะค่อยๆชูขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะจนถึงยอดนะครับกิ่งเขาก็จะค่อยๆชูขึ้นนะครับถ้าเปรียบไปมันก็จะเหมือนพระอาทิตย์กำลังตกดินนะครับรัศมีของเขาก็จะประมาณนั้นนะฮะค่อยๆชันขึ้นจนถึงยอดนะฮะอันนี้พอมันชันขึ้นมันจะได้ชั้นด้วยนะครับกิ่งพวกนี้เป็นการทำกิ่งแบบไม้ใบกว้างนะคือไม้ใบแบบบ้านเรานะฮะไม่ใช่วิธีการทำกิ่งแบบสนนะครับวิธีการทำแตกต่างกันนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการทำกิ่งแล้วก็กิ่งผมจะกระจายออกมานะฮะกระจายไปในทุกทิศทางครับจากเดิมนะฮะที่ต้นค่อนข้างดูแบนๆราบนะครับต้นก็จะดูกว้างขึ้นพอกว้างขึ้นต้นจะดูเตี้ยลงนะครับแล้วก็ไม้จะดูเตี้ยลงแล้วได้พุ่มใหญ่ขึ้นนะครับคราวนี้ก็เลี้ยงกิ่งพวกนี้ต่อไปนะฮะให้ใหญ่แล้วก็มาตัดทดเหมือนกับการสร้างกิ่งทั่วๆไปอันนี้เป็นไม้ที่ได้โครงสร้างมาแล้วมีกิ่งมีก้านมาแล้วนะครับหลังจากตอนแรกเลยนะฮะที่ได้มากระถางหนาก็มาปาดตุ้มบางลงมาในกระถางที่บางลงนะครับแล้วก็เพิ่มดินนะฮะตัดแต่งรากคัดกิ่งเข้าลวดหลังจากนี้ผมก็จะรอให้แผลแห้งแล้วก็ยาทาแผลทานะฮะทาจากนั้นก็รดน้ำให้ชุ่มแล้วก็ใช้น้ำผสมB1ลดอีกทีหนึ่งนะครับพวกไม้โพไซไกสามารถเมื่อเราปลูกนะครับอย่างต้นใหญ่ๆเงี้ยคงไม่เอาเข้าร่มไปแล้วล่ะครับก็อยู่แบบนี้ได้เลยนะครับสามารถ
ออกแดดกลางแจ้งได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นแดดกลางแจ้งนะครับที่อยู่ใกล้ๆร่มไม้นิดหน่อยนะฮะก็ไม่มีผลอะไรสำหรับพวกโพไซไกพวกนี้จะเป็นไม้ที่ทนนะฮะเปลี่ยนดินหรือตัดแต่งรากก็สามารถออกแดดได้เลยนะครับในกรณีที่เป็นไม้ประเภทอื่นนะครับเราก็ควรไว้ในร่มสัก7 วันนะครับแล้วค่อยนำมาออกแดดนะฮะอันนี้ก็เป็นการขั้นตอนการทำบอนไซที่ได้โครงสร้างมานี่ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของเขานะครับทำมาให้เป็นในรูปแบบของเรานะครับที่เราต้องการนะครับเพราะว่าการสร้างไม้แต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับขั้นตอนการสร้างอาจจะเหมือนกันแต่ในรายละเอียดในการทำต่างๆอาจจะแตกต่างกันไปอันนี้ก็เป็นวิธีการทำบอนไซของผมครับที่ได้โครงสร้างมามีกิ่งมีก้านมาแล้วเรามาทำการตัดแต่งรากปรับปรุงต้นใหม่นะฮะเข้าลวดใหม่ทำกิ่งใหม่อันนี้ก็เป็นขั้นตอนต่างๆที่นำเสนอในวันนี้ครับท้ายคลิปครับเคยมีคำพูดว่ารู้กระจ่างแต่อย่างเดียวแต่ให้เชี่ยวชาญเธอจะเกิดผลนะครับก็เหมือนกันครับผมดำเนินประกอบอาชีพต่างๆดำเนินชีวิตนะครับด้วยการปลูกเลี้ยงบอนไซนะครับเพราะว่าผมมีความรู้ในเรื่องการทำบอนไซนะครับทำมากก็จะเกิดทักษะความชำนาญและทำไปบ่อยๆนะครับมันก็จะได้ประสบการณ์มากขึ้นนะครับก็สามารถนำวิชาบอนไซมาเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวได้ครับเพราะฉะนั้นคุณเก่งหรือเชี่ยวชาญในเรื่องใดเก่งให้จริงนะครับแล้วความสามารถอันนั้นมันก็จะมาหล่อเลี้ยงชีวิตคุณได้ครับสวัสดีครับ